สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนบริตาค่ะวันนี้เรามาชวนจะมาทำขนมอะไรคะขนมกล้วยจากขนมจากค่ะแต่วันนี้เราใช้ทางมะพร้าวนะคะเพราะว่าฝนตกไปไหนก็ไม่ได้ก็เลยต้องใช้ทางมะพร้าวแทนก่อนจะไปดูขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไปรับชมเลยค่ะพักเบรกกินข้าวแป๊บนะคะมะพร้าวอ่อนแล้วก็เพิ่มความมันด้วยมะพร้าวกะทิไม่ธรรมดาจริงๆรวบรวมมะพร้าวแสดงว่าหิวจัดไม่ให้กินด้วย แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำลงไปอย่าให้มันเหลวเกินนะคะนมข้นหวานใส่เทเลยเอ้ยกล้วยเลมอนนานกินได้